ไปหายายน้อยผมกลับก่อนนะครับฝากขอบคุณหัวหน้าด้วยครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับผมรู้ละชุมพรนะครับผมครับขอบคุณมากครับชุดแดงเป็ดเลยเท่าไหร่นะวัน17 บาทนะนี่ดีกว่ามีนี่ว่ามาคนเดียวครับผมไม่เอาเฟิร์นกับแฟนมาพักไม่มีว่าย15 16 17นี่ครับจ้าขอบคุณค่ะสบู่เมื่อวานโอ้โหติดสนาเลย17 บาทเนี่ยข้ามมาติดข้ามคืนเลยเดินทางปลอดภัยนะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเลอบูแซงไม่มีเงินสดสแกนได้ไหมครับรัดข้าวครับ
งมาเหมือนกัน เพิ่งมาเหมือนกันเนี่ย เพิ่งมาถึงนี่หาที่อยู่ ว่าจะไปริมไปฝั่งโน้นไม่รู้ไปได้เปล่าเข้าทางไหนไม่รู้ เพิ่งมาได้ไหมพี่เป็นกำลังเข้าไปเส้นนู้นเข้าทางไหนอ่ะด้านหลังอ๋อยังมีที่โอเคอืมโอเคครับขอบคุณมากไปเรื่อยๆ